ทำไมล่ะรับไปสิเธอคงยังโกรธที่ฉันด่าว่าเธอไว้เรื่องที่เธอแต่งงานกับชินภัทรเพราะเห็นแก่เงินฉันแม่ขอโทษรับนี้ไว้เถอะนะแม่อยากให้ด้วยความเต็มใจเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะดิฉันรับเครื่องเพชรนี้ไว้ไม่ได้หรอคะดิฉันละอายใจฉันรับจ้างคุณชินภัทรแต่งงานค่ะผมขอโทษนะครับแม่ผมจ้างชนิกาแต่งงานจริงๆครับแต่ผมจ่ายค่าจ้างเป็นความรักของผมในงานเลี้ยงแต่งงานผมบอกอะไรคุณคุณจำได้ไหมผมบอกคุณว่าคุณกับผมเราอยู่ไกลกันคนละขอบฟ้าแต่โชคชะตาทำให้เรามาพบกันทำให้เราได้อยู่เคียงข้างกันผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปผมสัญญาการจ้างแต่งงานเป็นแค่ข้ออ้างแต่ความจริงแล้วผมรักคุณนะชนิกาคือรักที่ฉันมีให้เธอผู้เดียวคือรักที่มันก่อตัวอยู่ในใจผมขอโทษแม่อีกครั้งนะครับแม่อย่าโกรธพวกเราเลยนะครับเรื่องมันแล้วไปแล้วช่างเถอะลูกชีวิตคู่ไม่มีใครถูกทุกอย่างผิดทุกอย่างชีวิตคู่คือการแบ่งปันความถูกความผิดความรักความเข้าใจหนักนิดเบาหน่อยต้องให้อภัยกันนะลูกแม่ขออวยพรให้ลูกทั้งสองมีความสุขครองรักกันจนแก่เฒ่าฉันมีเธอก็พอ